เมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยครับได้มีการกล่าวช่วงท้ายของการประชุมด้านการทูตสำคัญในสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้เนี่ยซึ่งบอกว่ารัสเซียนั้นที่ไม่ได้รับเชิญมาเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียเองนั้นยังไม่พร้อมสำหรับสันติภาพนี่คือข้อเท็จจริงเซเลนกี้บอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเขาอยากจะเรียกร้องให้รัสเซียนั้นถอนทหารออกไปทั้งหมดในดินแดนของยูเครนหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มต้นเจรจาสันติภาพได้ในวันรุ่งขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรออะไรถ้าพวกเขาออกจากดินแดนของยูเครนก็เท่ากับว่าเราพร้อมที่จะมีการเจรจาเรื่องของสันติภาพทันทีเช่นเดียวกันนั่นคือสิ่งที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นได้มีการเสนอในเรื่องของแผนสันติภาพแต่ว่าเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับสัปดาห์ที่ผ่านมา 15-16 มิถุนายนนั้นก็มีการคุยสันติภาพยูเครนรัสเซียกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าเป็นเวทีสันติภาพที่ต้องบอกว่ารัสเซียนั้นไม่ได้มีการถูกเชิญเข้าไปร่วมการประชุมครั้งนี้วลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยครับได้มีการกล่าวช่วงท้ายของการประชุมด้านการทูตสำคัญในสวิตเซอร์แลนด์ครั้งนี้เนี่ยซึ่งบอกว่ารัสเซียนั้นที่ไม่ได้รับเชิญมาเนี่ยก็บอกว่ารัสเซียเองนั้นยังไม่พร้อมสำหรับสันติภาพนี่คือข้อเท็จจริงเซเลนกี้บอกเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเขาอยากจะเรียกร้องให้รัสเซียนั้นถอนทหารออกไปทั้งหมดในดินแดนของยูเครนหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มต้นเจรจาสันติภาพได้ในวันรุ่งขึ้นทันทีนะครับโดยไม่ต้องรออะไรถ้าพวกเขาออกจากดินแดนของยูเครนก็เท่ากับว่าเราพร้อมที่จะมีการเจรจาเรื่องของสันติภาพทันทีเช่นเดียวกันนั่นคือสิ่งที่ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นได้มีการเสนอนะครับในเรื่องของแผนสันติภาพทีนี้เนี่ยในการประชุมนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านกามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาซึ่งมาทำหน้าที่แทนโจไบเดนเนี่ยครับก็บอกว่าแผนการของผู้นำรัสเซียควรเรียกว่าแผนการกดดันให้ยอมแพ้มากกว่านะครับนั่นก็คือว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นก็บอกนะครับว่ารัสเซียก็พร้อมที่จะคุยสันติภาพนะและสันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากรัสเซียพร้อมที่จะหยุดยิงนั่นหมายความว่ายูเครนเนี่ยถอนทหารออกจาก4พื้นที่ที่รัสเซียยึดครองอยู่แค่นี้เนี่ยทุกอย่างก็จะจบนะครับทีนี้เนี่ยครับทางด้านเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียก็ส่งเข้าร่วมการประชุมที่เมืองลูเซิร์นซึ่งก็บอกเนี่ยครับว่ารัฐบาลรัสเซียเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แล้วเขาก็บอกด้วยว่ายูเครนเองเนี่ยวันนี้ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการประนีประนอมที่ยากลำบากหากต้องการยุติความขัดแย้งกับรัสเซียจริงนะครับในขณะที่ทางด้านดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าข้อเสนอของรัสเซียเนี่ยไม่ใช่การขีดเส้นตายแต่มันเป็นแนวทางเริ่มสู่สันติภาพซึ่งสะท้อนตามความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิรบนั่นก็คือหมายความว่าต้องการให้ฝั่งของยูเครนนั้นถอนทหารออกจาก4ภูมิภาคที่รัสเซียยึดครองนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้ก็ปฏิเสธครับขณะเดียวกันนะคะทางด้านของประธานาธิบดีวิโอลาแอมเฮิร์ตแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ได้มีการกล่าวปิดท้ายการประชุมสุดยอดสันติภาพโลกบอกว่าการหารือในช่วง2 วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีมุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างกันมีหลายอย่างที่จำเป็นต้องมีการเพิ่มขั้นตอนเพิ่มเติมเพื่อต้องการให้บรรลุเป้าหมายนะคะรวมไปถึงคำถามสำคัญก็คือว่าหลังจากนี้จะสามารถรวมรัสเซียเอาไว้ในกระบวนการในการพูดคุยสันติภาพหรือว่าการเจรจาได้อย่างไรแล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าแถลงการที่มีการแถลงการร่วมกันนะคะก็มีทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกคือเรื่องของการใช้พลังงานนิวเคลียร์แล้วก็การติดตั้งนิวเคลียร์จะต้องปลอดภัยมั่นคงรวมไปถึงมีการป้องกันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วก็การปฏิบัติงานนอกชายฝั่งของยูเครนรวมถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปโรเซียนั้นจะต้องมีการดำเนินการอย่างปลอดภัยภายใต้การควบคุมเต็มรูปแบบของยูเครนแล้วก็ต้องสอดคล้องกับหลักการของกระทรวงด้วยนะคะแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับการดูแลการคุกคามต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ประเด็นที่2เป็นเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารทั่วโลกทั้งเรื่องของการผลิตการจัดหาผลิตภัณฑ์อาหารนั้นในเรื่องของการเข้าถึงท่าเรือน้ำในทะเลดำแล้วก็ทะเลอาซอฟเป็นเรื่องสำคัญการโจมตีเรือสินค้าในท่าเรือแล้วก็ตลอดเส้นทางที่ผ่านมารวมไปถึงโจมตีท่าเรือของพลเรือนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ประเด็นที่3เฉลยศึกทุกคนต้องได้รับการปล่อยตัวโดยการแลกเปลี่ยนอย่างสมบูรณ์แบบอย่างเช่นเด็กชายชาวยูเครนหรือว่าเด็กชาวยูเครนที่ถูกพลัดถิ่นหรือว่าในประเทศอย่างผิดกฎหมายนั้นแล้วก็พลเมืองนั้นจะต้องถูกควบคุมแล้วก็ถูกส่งกลับไปที่ยูเครนทันทีในท้ายที่สุดของขั้นตอนการประชุมนะคะก็มีการสนับสนุนจาก80ประเทศแต่ว่าแถลงการครั้งนี้ไม่ได้มีการสนับสนุนจากอาร์เมเนียบราซิลนครรัฐวาติกันอินเดียอินโดนีเซียโคลอมเบียเม็กซิโกซาอุดิอาระเบีย
แล้วก็ UAE ประเทศไทยแล้วก็แอฟริกาใต้รวมไปถึงองค์กรทั้งหมด4แห่งอย่างเช่นสหประชาชาติแล้วก็องค์กรเพื่อความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปก็ไม่ได้รับการสนับสนุนเช่นเดียวกันค่ะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้เนี่ยครับก็จะมีผู้แทนแล้วก็บรรดาเนี่ยนะครับผู้นำของแต่ละประเทศนั้นเข้าร่วมประชุมนะครับอย่างริชี่ซูแนกนะครับก็ออกมาบอกเนี่ยนะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ต้องการสันติภาพอย่างแท้จริงในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำเยอรมนีก็บอกนะครับว่าการประชุมครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ต้องหมั่นรดน้ำเหมือนการบำรุงต้นไม้ให้เติบโตนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ไปตั้งข้อสังเกตครับคุณผู้ชมครับว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะฮะในบรรดา92ประเทศจากทั้งหมด160ประเทศที่มีการเชิญไปนั้นเนี่ยปรากฏว่าประเทศจากเอเชียเนี่ยเข้าร่วมเนี่ยน้อยมากนะครับเอเชียที่เข้าร่วมนั้นประกอบไปด้วยบาห์เรนกาตาร์ซาอุดิอาระเบียอินเดียอิรักจอร์แดนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์สิงคโปร์อินโดนีเซียติมอร์เลสเตรวมถึงประเทศไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยประเทศในเอเชียนั้นเนี่ยนะครับก็ส่งผู้แทนระดับรัฐมนตรีเนี่ยเข้าร่วมประชุมหรือบางประเทศนั้นเนี่ยส่งเอกอัครราชทูตประจำสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเข้าไปเป็นตัวแทนในการประชุมทีนี้นักวิเคราะห์เขามองเนี่ยครับว่าชาติในเอเชียเนี่ยที่เข้าร่วมการประชุมน้อยเนี่ยเพราะมองแล้วว่าประเทศในเอเชียนั้นเนี่ยมองว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้สำคัญอะไรมากมายกับเอเชียมากนักนะครับก็คือว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับกับในส่วนของทางด้านยุโรปเป็นหลักกล่าวก็คือการที่มีภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยที่กำลังเป็นสงครามอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันน่าจะต้องคลี่คลายมากกว่าเรื่องของรัสเซียกับยูเครนก็เลยทำให้แต่ละประเทศนั้นเนี่ยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้น้อยในขณะที่การรับรองผลการประชุมอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าเมื่อมีการแถลงผลการประชุมกันออกมาและจะต้องมีการรับรองแถลงการสันติภาพเนี่ยที่ไปร่วมการประชุมนั้นก็ปรากฏว่าหลายประเทศนั้นเนี่ยก็ไม่ลงนามรับรองนะครับที่ไม่รับรองอย่างที่น้องม้วยพูดไปเมื่อสักครู่ก็มีบราซิลเม็กซิโกอินเดียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ซาอุดีอาระเบียนะครับบาห์เรนเม็กซิโกโคลัมเบียแอฟริกาใต้อินโดนีเซียวาติกันแล้วก็ประเทศไทยไม่รับรองแผนสันติภาพในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเสียงก็ไม่เป็นเอกฉันท์นะครับสำหรับแผนของสันติภาพในการประชุมที่เพิ่งจบสิ้นกันไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับในบางช่วงบางตอนของการประชุมสันติภาพนะคะทางด้านของกัมมาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศค่ะแผนการมอบเงินช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมอีกมูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยมีทั้งหมดเนี่ย500 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะช่วยเหลือภาคพลังงานแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการนำเงินส่วนนี้นะคะไปช่วยการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานฉุกเฉินสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นที่ยูเครนแล้วก็อีก379 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นการจัดหาอาหารบริการสุขภาพที่พักชั่วคราวน้ำดื่มแล้วก็บริการด้านสุขอนามัยรวมไปถึงความสะอาดด้วยขณะที่เจ็คเซเลวันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะคะก็บอกว่าการประกาศแผนช่วยเหลือในครั้งนี้มีการจัดตั้งทีมงานเพื่อพาเด็กชาวยูเครนที่ถูกนำตัวไปยังรัสเซียกลับบ้านและก็จะมีการช่วยเหลือด้านพลังงานเพิ่มเติมด้วยค่ะ